สวัสดีจ้าวันนี้เจ๊ปลาคุ้มสตางค์ขอนำเสนอเมนูแกงอ่อมเนื้อหอมกลิ่นสมุนไพรบ้านๆจ้าวัตถุดิบที่ต้องเตรียมก็มีมะเขือเปราะกะหล่ำผักชีลาวเห็ดผักกวางตุ้งเนื้อวัวพริกกับกระเทียมตำรวมกันแล้วก็น้ำปลาร้าจ้าขั้นตอนแรกตั้งหม้อใส่น้ำให้เดือดปุดๆจากนั้นใส่พริกกับกระเทียมที่ตำไว้ลงไปให้หอมๆแล้วก็ใส่เนื้อลงไปจ้าปรุงรสด้วยรสดีสักหน่อยใส่ผงชูรสพอประมาณปิดฝาเคี่ยวให้เนื้อนุ่มๆพอเดือดก็เปิดฝาใส่ผักที่เตรียมไว้ทั้งหมดลงไปเลยจากนั้นราดน้ำปลาร้าหอมๆตามลงไปแล้วก็โรยข้าวคั่วหอมๆคลุกให้เข้ากันแค่นี้ก็ได้แกงอ่อมเนื้อร้อนๆหอมฟุ้งทำง่ายกินเองที่บ้านได้ข้าวหมดหม้อแน่นอนจ้า